2 ขา 3 ขา โอ้โห ยี่ห้ออะไรเนี่ยอร่อยไหมยี่ห้ออะไรเนี่ยอร่อยไหม โออิชิ กระดกใหญ่เลยพรีเซนเตอร์ อ้าว เฮ้ย กินอิ่มนั่นหายแล้วหายอีกขนมตายแล้ว อ้าวขนมฝรั่งรถใครนี่ รถที่เขาเนี่ย รู้สึกว่าไงคะอ้าว อ้าวหุยเลยมีดมด้วย กินครีมเธอ ดูฟันดิ ทำน่ากลัวว่ะเอ๊ะ ไม่อร่อยทิ้ง ไปละ ฝรั่งระวังนะ หนาไม่ไปโดนกัดมาแน่นะเธอ ตัวเรามันจะโดนใส่อะไร โอ้ อ่ะเฮ้ย เป็น ลอยด้วย เลยอ่ะ เรียบร้อยเฮ้ยเปิดด้วยเฮ้ยอ้าว เฮ้ย ตายแล้ว พอมันไม่มีอ่ะมันจะทิ้งอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้ต้องใช้เสียอะ เ